เต็มหมดแล้วเหรอค่ะแล้วเต็มหมดแล้วคือจะนั่งไหนมีที่นั่งอยู่นี่นั่งตรงนี้นั่งไหนไกลๆเลยหลังๆ25 E 25 E จะไปตรงไหนนะเด็กใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกกูไม่ได้หิ้วกูไม่ได้หิ้วอะไรถ้ามันได้หน้าสุดก็หน้าสุดได้ตรงไหนก็ตรงนั้นมันรันดอมไม่ยอมให้เลือกแล้วเอเชียก็ป่วยดิหรือว่าเราเช็คอินช้าป่ะไม่เกี่ยวหรอกมันเดี๋ยวนี้มันเลือกก็เสียตังค์มันก็เสียตังค์มันนิสัยไม่ไม่ดีหลับตรงไหนก็ได้กูนั่งแค่ชั่วโมงกว่าเอง25แล้วจังลำไปยังไง